เอาเลยนี่ครับโค้ดกวางอุ่นเครื่องรอแล้วเดี๋ยวรอกำลังเสริมนะครับรอกำลังเสริมวันนี้มาบินส่งท้ายปีกันสวยงามโอ้อ้อนี่ครับนี่ครับสวยงามครับสวยงามนี่ช่วยกันครับวันนี้ สามหนุ่มสามมุมดูจากระยะไกลนี่ครับดูพี่อ้นซิ่งบาโยครับนั่งได้แล้วนั่งได้แล้วนั่งสบายเลยสวยงามมืออาชีพจริงๆนั่งได้แล้วครับเหลือแต่มาปรับอีกนิดนึงไม่เวลาถึงพื้นเราก็วิ่งแล้ว